สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการถักโบแบบนี้นะคะถักง่ายและเร็วนะคะเอาไว้สำหรับตกแต่งชิ้นงานก็ได้นะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีไหมพรม4 พายนะคะเข็มโครเชต์วันนี้เราใช้เบอร์ 4/0 นะคะกรรไกรนะคะแล้วก็เข็มเอาไว้สำหรับเก็บปลายไหมพรมนะคะเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะคล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเอาด้านยาวทับด้านปลายนะคะอันนี้เราจะเหลือไว้สำหรับรูดแล้วก็เย็บซ่อนปลายด้วยนะคะสักนิดหน่อย2 นิ้ว3 นิ้วนะคะสอดเข็มเข้าไปในห่วงเกี่ยวเข้ามา1 ครั้งนะคะถักโซ่ไป7นะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะในส่วนนี้เราจะเริ่มถักตรงที่เป็นหางโบก่อนนะคะห่วงจะต้องจับในลักษณะนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราจะรูดฝั่งนี้นะคะจับไว้นะคะเราจะถักทีนะคะ1,000 ครั้งนับย้อนกลับมาหลักที่4นะคะ1 2 3 4ตรงนี้นะคะพันหัวเข็มถักทีในหลักที่4 1 2 3 4จะมี3 ห่วงแบบนี้เกี่ยวพันแล้วเกี่ยวเข้ามามี3 ห่วงนะคะพันแล้วรวบทั้งหมดนะเกี่ยวพันทั้ง3 ห่วงนี้นะคะจะได้แบบนี้จากนั้นถัก x 3 ครั้งนะคะหรือคอทอนะคะในหลักถัดมาเกี่ยวเข้ามาจะมี2 ห่วงพันแล้วก็เกี่ยวผ่าน2 ห่วง1 ครั้งนะคะครั้งที่2ในหลักถัดมาเกี่ยวเข้ามามี2พันแล้วก็เกี่ยวผ่านทั้ง2หลักสุดท้ายหลักที่3นะคะจะได้แบบนี้นะคะจะเป็นหางโบนะคะต่อไปเราจะถักซีลงในห่วงวงกลมนะคะลักษณะเส้นได้จะต้องเป็นอย่างนี้นะคะสอดลงไปในห่วงใหญ่นี้นะคะเกี่ยวเอาไหมเข้ามาแล้วก็เกี่ยวผ่านห่วงในเข็มแบบนี้นะคะได้1 ข้างต่อไปเราจะถักโบนะคะเริ่มโซ่3 1 2 3ทำพอ2 คอ3 ครั้งนะคะพัน2 รอบ1 2สอดเข็มเกี่ยวไหมเข้ามาจะมี4 ห่วงแบบนี้นะคะพันแล้วก็ปลดทีละ2 ห่วง2 ห่วงแรกก่อนนะคะเหลือ3พันแล้วก็ปลดอีก2นะคะสุดท้ายพันแล้วก็เกี่ยวพันทั้งหมดทำซ้ำอีก2 ครั้งนะคะ3 ครั้งนะคะ1 2 3จบกลีบข้างนี้ด้วยโซ่3 1 2 3ถักซีลงในห่วงนะคะเกี่ยวเข้ามาแล้วก็สอดผ่านในเข็มเกี่ยวผ่านในเข็มนะคะตรงนี้เราถ้าใหญ่ไปแล้วก็สามารถรูดได้นะคะรูดเข้ามานิดนึงก่อนนะคะต่อไปเราจะทำโบแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะคะทำซ้ำเลยนะคะโซ่3 1 2 3ทำพอ2 คอ3 ครั้ง
3 ครั้งแล้วก็โซ่ 3 ถัก 4 ปิดกลีบที่ 2 แล้วก็เราก็สามารถรูดเข้าไปอีกนิดนึงได้นะคะ ก็จะได้2 ข้างนะคะ ต่อไปทำเหมือนข้างนี้นะคะ โซ่ 7 นะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะถักทีนะคะพันหัวเข็มลงในหลักที่ 4 1 2 3 4 มี 3 ห่วงเกี่ยวพันทั้งหมดถัก x 1 2 3นะคะเหมือนด้านที่ผ่านมา1 2 โซ่สุดท้ายนะคะ3นะคะต่อมาถัก 4 นะคะเกี่ยวพันในเข็มนะคะแล้วก็ถักโซ่ 1 จบงานนะคะตัดใหม่ได้เลยนะคะตัดเผื่อซ่อนปลายด้วยนะคะแบบนี้ก็เกี่ยวออกมาแบบนี้นะคะส่วนปลายตรงเริ่มต้นให้เรารูดให้สุดนะคะปลายด้านนี้นะคะรูดให้สุดนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเส้นนี้นะคะใช้เข็มเย็บซ่อนไปด้านในด้านหลังนะคะแล้วเราก็ดึงให้จัดระเบียบนะคะให้สวยงามก็จะได้แบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองทำกันได้นะคะขนาดที่ได้นะคะยาวที่สุดก็ประมาณ3 เซนครึ่งนะคะประมาณนี้นะคะเอาไว้ติดของจุกจิกน่ารักตกแต่งนะคะตกแต่งเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋าของใช้ต่างๆตามชอบนะคะหากเพื่อนๆชอบนะคะคลิปนี้ก็สามารถทำตามกันได้นะคะแล้วก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ